ายปีที่แล้วมินิไทยแลนด์ได้เปิดตัวรถตระกูลใหม่นะครับมีชื่อเรียกว่า John Cooper Works ตัวย่อคือ JCW เป็นรถมินิที่แรงที่สุดเท่าที่มินิเคยทำมาโดยมีเครื่องยนต์ที่มีกำลังมากถึง306 แรงม้าแล้วก็ Countryman JCW นะฮะจะมีมาพร้อมจุดแต่งภายนอกเนี่ยที่แตกต่างจาก Countryman รุ่นธรรมดาอยู่พอสมควรโดยเฉพาะการเล่นสีนะฮะสติ๊กเกอร์ลายคาดแดงบนตัวถังด้านหน้าทั้งบนหลังคาแล้วก็กระจกมองข้างนี่ก็จะทำเป็นสีแดงสำหรับรถที่บอดี้สีดำที่ผมนำมานะลูกค้าความจริงเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสติ๊กเกอร์สีขาวหรือสีดำหรือสีแดงนะครับนั่นก็เป็นสิทธิของลูกค้าภายนอกก็จะมีพวกบอดี้พาร์ทต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพิเศษมาจาก JCW เช่นกันดูดุดันนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะโทนสีต่างๆเนี่ยคือถ้าเห็นแล้วเนี่ยคนจะหันมามองเลยว่านี่มันมินิรุ่นอะไรนี่มองเห็นชัดเจนว่าเป็นรุ่นพิเศษผมขับมินิมานานแล้วตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ BMW Group ทำนะแต่ก่อนเนี่ยคือภายในมินิเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพลาสติกไม่อยากจะใช้คำว่าแบบเหมือนของเล่นเนี่ยมันเหมือนของเล่นเด็กซึ่งเป็นพลาสติกที่ไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่แต่ว่ารุ่นในยุคนี้นี่มินิเนี่ยทำภายในขึ้นมาได้ดีขึ้นมากมีความหรูมันเปรียบเหมือนว่าเด็กตอนนั้นเนี่ยในมินิรุ่นแรกๆได้โตขึ้นมาแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยจะมีพวกโครเมียมมีลายสีดำเหมือนเปียโนแบล็กต่างๆเนี่ยให้ดูแบบมีเป็นความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความหรูหรามากขึ้นพวงมาลัยเนี่ยเป็นของ JCW ด้วยนะพิเศษมาเลยแล้วก็มัลติฟังก์ชันขนาดรูปร่างรายละเอียดคุณภาพจับแล้วรู้สึกดีมากตรงกลางก็มีจอแสดงผล 8.8 นิ้วพร้อมด้วยระบบ Infotainment ครบทำได้หลายๆอย่างมากๆแล้วก็พวกไฟต่างๆในรถเนี่ยสีสันแบบเป็นลูกเล่นที่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะดูแบบสวยงามมากด้านหน้าผมมีเข็มความเร็วจอสปีโดมิเตอร์จอวัดความเร็วซึ่งเป็นกลมๆอันใหญ่โดยที่ข้างๆเนี่ยเป็นเข็มวัดรอบซึ่งตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คืออยากจะให้วัดรอบเนี่ยมันเป็นไอ้วงกลมอันใหญ่ตรงนี้ตรงกลางมากกว่าในส่วนของความเร็วเนี่ยโอเคเป็นเรื่องรองลงไปให้ไม่อยู่ข้างซ้ายถูกใจผมมากกว่าเพราะว่ารถอย่างเงี้ยขับยิ่งโดยเฉพาะเดี๋ยวเราจะไปลองเข้าแทร็กดูนะไทยแลนด์เซอร์กิตเราอยากจะเห็นวัดรอบตลอดเวลามากกว่าเรื่องความเร็วซึ่งบน Head Up Display มันก็มีความเร็วอยู่แล้วเข็มความเร็วมันไม่ค่อยมันเท่าเข็มวัดรอบอะผมว่านะพื้นที่ภายในเบาะนั่งได้คนอ้วนตัวใหญ่มีน้องคนหนึ่งน้องแพนจากไฮไลท์แม็กเขาบอกว่าชอบคันนี้มากขึ้นมานั่งแล้วให้ผมนั่งได้น้ำหนัก100 กว่าโลอ่ะแล้วก็ด้านหลังผมสูง6 ฟุตหัวเข่ายังเหลือพื้นที่ประมาณเท่านี้ก็โอเคครับเข่าไม่ติดนั่งได้สบายแต่อาจจะไม่ถึงขนาดแบบรถหรูรถใหญ่นะแต่ว่าโอเคไม่บ่นเลยว่ามันแคบด้านหลังนั่งได้เลยอย่างคันนี้คันพี่แมนอาจจะเป็นแวร์คอนแล้วเป็นน้องๆ SUV ซึ่งสามารถขนของไปทริปต่างจังหวัดไปอะไรเนี่ยใส่ของได้เยอะเลยเยอะกว่าไอ้รุ่นธรรมดาเนี่ยเป็นจุดแข็งของไอ้รถรุ่นนี้เลยคันพี่แมนคือเป็นมินิที่ไปแคมปิ้งได้อะใส่ของบานนะครับประมาณนี้ครับหลังจากที่เราไปลองขับข้างนอกมาแล้วนะก็สำหรับคันนี้คือสำหรับรุ่นของ JCW เนี่ยมันจะต้องมาลองในแทร็กบ้างเพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นพิเศษเลยมีหลายๆอย่างที่จูนมาพิเศษเพื่อperformance นะครับอย่างเช่นง่ายๆเครื่องยนต์ของคันนี้มันไม่ได้แค่เพิ่ม boost turbo ขึ้นมาแล้วมันก็แรงขึ้นเป็น306 แรงม้านะครับมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนชิ้นส่วนนะฮะในเครื่องยนต์เช่นพวกก้านสูบลูกสูบแข้งชาร์จต่างๆนี้อัพเลเวลขึ้นมาให้เป็นแนวมอเตอร์สปอร์ตนะครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนรถคันนี้นี่เสริมหม้อน้ำมี2 หม้อน้ำเพื่อให้ขับในแทร็กได้โดยที่ไม่โอเวอร์ฮีทง่ายนะครับแรงม้าเนี่ยจาก
ที่306เนี่ยความจริงมันเพิ่มขึ้นจากไอ้รุ่นที่แล้วนะโอ้เยอะมาก75แรงม้านะครับรุ่นที่แล้วนี่มันอยู่เลเวลแค่ประมาณ230แรงม้าเท่านั้นเองแรงบิดเนี่ยเพิ่มขึ้นมา100 นิวตันเมตรอ่ะเป็น450เนี่ยคือรุ่นใหม่มาเนี่ยเขาเพิ่มแรงม้ากับแรงบิดนี่มาอย่างกับรถคนละรุ่นกันเลยทีเดียวตัวนี้นะครับอัตราเร่งมินิเคลมไปที่ 5.1 วินาทีซึ่งจะช้ากว่าตัวคลับแมนซึ่งใช้เครื่องเดียวกันแต่น้ำหนักเบากว่านะ 0.2 วิแต่ว่าเมื่อเทียบกับ Countryman JCW รุ่นที่แล้วนะอัตราเร่งนี้เร็วกว่าเดิม 1.5 วิซึ่งโอ้โหคือขาดนะคนละเรื่องเลย 1.5 วินี่ลูกขี่คันรถนะครับตอนนี้ในส่วนของ performance เนี่ยรุ่นนี้จัดมาเต็มมากๆระบบเบรกแบบสปอร์ตด้านหน้าเป็นจาน360มิลด้านหลัง330นะครับแล้วก็ฟีลลิ่งค่อนข้างดีเลยไม่แข็งเป็นไม้เกินไปนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นสตรัทด้านหลังเป็นมัลติลิงค์ซึ่งอีกแล้วก็ปรับแต่งมาเพิ่มเติมเพื่อการขับแทร็กที่ดีเพราะมีการเซตใหม่หมดเลยช่วงล่างนี้ทั้งโชคสปริงต่างยางนี้ใช้ Pirelli P0 นะคือใช้ยางระดับซูเปอร์คาร์ Pirelli P0 น่าจะเป็น225/40 ขอบ 19 ฮะทั้งหน้าทั้งหลังตัวนี้ปกติแล้วจะขับหน้าแต่ว่าด้วยระบบ All 4เนี่ยเมื่อล้อหน้าเริ่มสลิปนะครับจะถ่ายกำลังไปที่ล้อหลังแต่เขาไม่ได้แจ้งว่าเมื่อกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าค่อนข้างคงน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันมันน้อยมี50ระบบเกียร์เป็น Steptronic 8 speed นะฮะคันเกียร์นี่เหมือนของ BM แปะถอดมาเลยซึ่งได้รับการจูนเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อให้รู้สึก direct ขึ้นเมื่อเราป้อนคันเร่งนะครับสุดทางตรง153นี้เบรกหนักหน่อยขับง่ายครับ All 4เกาะมากครับสังเกตว่าเสียงยางค่อนข้างน้อยนะอาการมีอันเดอร์น้อยโอเคนี่ลองปิด traction แล้วครับดูที่ว่าเสียงยางมันจะเพิ่มขึ้นหน่อยไหมปิด traction แล้วเนี่ยระบบ Sport Dynamic นี้จะติดขึ้นมาแล้วมันขับได้ดีขึ้นนะผมว่ามันคุมง่ายขึ้นครับโอเคนอกจากโหลด DC แล้วผมเลือกโหมดสปอร์ตด้วยนะคราวนี้แรงขึ้นอีกครับเสียงจะดุดันขึ้นรู้สึกเลยเริ่มมีสไลด์นิดๆแต่ก็ยังคุมอยู่นะไม่ได้ปล่อยเต็มที่
รับว่า Countryman John Cooper Works เนี่ยก็เป็นรถที่ขับมันอีกแล้วคันซึ่งเป็นตัวที่แรงที่สุดของมินิที่คุณจะซื้อได้นะครับมาดูที่ราคาเนี่ยหลายคนเห็นราคาแล้วอาจจะตกใจว่าราคาตั้งอยู่ที่ 3.648 ล้านมันอาจจะดูแพงสำหรับรถมินิมันไม่ควรจะแพงใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไปดูรุ่นอื่นของมินิเนี่ยอย่างเช่นตัวมินิยูอสนะครับตัวนั้นเนี่ยราคา3.3 ล้านไปแล้วอ่ะถ้าคันนี้คุณเพิ่มอีก 300,000 กว่าบาทได้ตัวท็อปที่แรงกว่าเยอะตัวอย่างดีกว่าหมดเลยไม่มีเหตุผลที่จะไปหามินิตัวเล็กๆเลยตัวนี้John Cooper Works เพิ่มอีกนิดเดียวเทียบกับรุ่นตกแต่งพิเศษของมินิเนี่ยคุ้มค่ากว่าสุดท้ายเราก็อยากจะขอบคุณสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามาลองรถกันอย่างเต็มที่ในวันนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราหน่อยเพื่อที่เราจะได้มีกำลังที่จะไปเอารถดีๆเด่นๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกครับโอเคครับ